อยากมีเพลงฟังแต่ลำโพงสภาพนี้จะให้ดังได้ยังไงสุดท้ายครับเราก็เลยต้องซื้อลำโพงมาเปลี่ยนใหม่ให้กับรถนอนของเรานะครับผมตัดสินใจเลือกมานะครับเป็นลำโพงยี่ห้อบาวฟุ้งนะครับเป็นลำโพง2ทางรุ่น BGX 3652นะครับตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับขนาด 6.5 นิ้วนะครับดูรีวิวมาแล้วเขาบอกใส่ได้นะครับผมในกล่องก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับก็มีลำโพงมาให้2ดอกนะครับพร้อมกับปากครอบนะฮะหรือจะเรียกว่าหน้ากากก็ได้นะครับแล้วก็จะมีสายลำโพงมาให้ด้วยนะครับมีสกรูมาให้พร้อมเลยพร้อมติดตั้งนะครับเราก็เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือต้องถอดฝาประตูออกก่อนก็เริ่มจากไขสกรูทั้งหมด3ตัวนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Toyota Commuter นะวิธีการถอดเนี่ยก็คือหลังจากถอดสกรูเสร็จแล้วนะครับให้เราถอดตรงเรียกอะไรหูช้างตรงนี้หรอออกมาก่อนนะครับแล้วก็จริงๆจะต้องมีการดึงนะครับผมจริงๆก็ดึงสวิตช์ก่อนนะสวิตช์สำหรับเปิดปิดกระจกนะครับแล้วก็เริ่มดึงข้างๆนะครับแล้วก็ยกขึ้นดึงข้างๆดึงข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นนะครับแค่นี้เองก็ได้แล้วนะครับนี่เป็นด้านซ้ายนะฮะลำโพงไม่ดังสังเกตดูเพราะอะไรรู้ไหมครับลำโพงข้างนี้ไม่มีนะฮะคือตอนได้รถมาเนี่ยคือเนื่องจากว่ารถคันนี้ไม่มีเครื่องเสียงนะเราก็เลยไม่ได้เปิดนะครับว่ามีเสียงอะไรหรือเปล่านะปรากฏว่าตอนที่ทดลองเปิดเพลงนะฮะจากจอ Android ที่เราติดไปเนี่ยคือไม่มีเสียงออกครับก็เลยคิดว่าลำโพงเสียฮะก็เลยซื้อลำโพงมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาพบเจอว่าไม่มีดอกลำโพงนะสำหรับประตูด้านซ้ายนะฮะส่วนด้านขวาเนี่ยคือดังแบบแตกๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าสภาพลำโพงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวทุกคนจะหามากเลยขั้นตอนนี้ก็คือเราก็ทำความสะอาดนะครับไหนๆก็เปิดแผงประตูออกมาแล้วนะครับผมก็พบเจอว่ามีฝุ่นนะครับซ่อนอยู่เยอะเลยก็เลยทำการเช็ดทำความสะอาดก็เลยนะครับผมก็ทำไปนะครับเช็ดไปเรื่อยๆครับเสร็จจากด้านซ้ายครับเราก็มาต่อกันที่ประตูด้านขวาเลยนะฮะทำเหมือนเดิมครับถอดสกรูทั้งหมด3ตัวนะครับผมแล้วก็ถอดตรงสามเหลี่ยมที่เป็นกระจกตรงนั้นออกนะฮะแล้วก็ขั้นตอนเดิมครับดึงข้างล่างกับดึงข้างๆนะครับนะครับก็จะดึงยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าบางคันเนี่ยตัวกิฟยังแน่นอยู่นะครับอาจจะดึงยากนิดหนึ่งนะครับบางคันถ้าดึงบ่อยๆก็อาจจะดึงง่ายนะครับนะฮะดึงล่างดึงข้างแล้วก็ดึงขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะต้องมีสายนะที่ต่อมาที่สวิตช์กระจกนะครับผมต้องคอยระวังนะค่อยๆถอดนะครับแล้วก็ถอดเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับก็ทำความสะอาดครับฝุ่นเยอะมากครับอันนี้ยังไม่ได้ถอดดอกลำโพงนะเห็นดอกลำโพงอยู่ข้างๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะครับทุกคน
ดูแล้วอย่าหัวเราะนะครับงั้นเราก็มาเริ่มครับถอดสกรูตรงลำโพงนะเราถอดต้องระวังนะถ้าเป็นลำโพงที่ยังใช้ได้อยู่นะครับก็ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่าตัวสว่านของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสไปโดนดอกลำโพงได้นะครับอันนี้ก็ถอดมาเรียบร้อยแล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้เลยครับทุกคนโอ้โหมันไม่แปลกเลยนะครับที่เสียงมันจะดังแกรกแกรกนะฮะคือมันผุพังมากเลยนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปัดกรีนะครับสายลำโพงนะแต่เราไม่ได้ใช้สายลำโพงที่เขาให้มานะครับอันนี้ผมใช้สายต่างหากนะครับเป็นสายที่จะใหญ่ขึ้นกว่าสายที่เขาให้มานะครับก็ปัดกรีไปเลยครับบวกนะครับกับลบ2สายแบบนี้นะครับบวกเนี่ยผมให้เป็นสีเหลืองนะแล้วก็ลบเนี่ยผมให้เป็นสีดำเอาไว้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆครับแล้วก็เอามาติดนะครับใส่ไปที่เดิมเลยใช้ได้เลยนะครับขนาด 6.5 นิ้วนะแล้วก็ทำการพันสายให้เรียบร้อยนะครับผมเข้ากับสายเดิมนะครับสายให้ถูกนะบวกกับบวกลบกับลบนะครับแค่นี้เองก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวเสียงนะฮะว่าเป็นอย่างไรเนี่ยคือผมไม่สามารถเปิดเพลงนะครับผมแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูได้นะครับเพราะว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับแต่เอาเป็นว่าลำโพงรุ่นนี้การันตีเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับเป็นลำโพงรุ่นยอดนิยมนะครับที่รถที่ต้องการเปลี่ยนนะฮะจากลำโพงเดิมโรงงานเนี่ยก็จะมาเล่นรุ่นนี้กันเยอะมากเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับการเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับทำตามคลิปที่ผมทำได้เลยนะครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ